แบบฟิตติ้งบิวแล้วก็ซื้อนู่นนั่นนี่ยังไม่เคยเอามาบวกลบคูณหารกันเลยว่าเบ็ดเสร็จแล้วเสียเงินกันไปเท่าไหร่แล้วก็ช่วงแรกเรา reuse ล้อด้วยเพราะว่าล้อใหม่ยังมาไม่ถึงยางใน24บวก24.99 2 เส้น ไม่น่าเลยที่หลักรอบหน้าอยู่ตรงเบรกไอ้บ้างแล้วแหละทำงานขายเงินมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ป่ะนะเฮลโหลวันนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของ S-Work ดิฉันนะคะจริงๆแล้วตั้งแต่ซื้อของมาบิวตั้งแต่ฟิตติ้งบิวแล้วก็ซื้อนู่นนั่นนี่ยังไม่เคยเอามาบวกลบคูณหารกันเลยว่าเบ็ดเสร็จแล้วเสียเงินกันไปเท่าไหร่อาจจะลองเดาๆแล้วก็คอมเมนต์ไว้ว่าเดาไว้ที่เท่าไหร่กันนะคะเดี๋ยวเราไล่ทีละอย่างว่าเรามีอะไรบ้างซึ่งเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะต้องแบ่งของก่อนนะเพราะว่ามันจะมีทั้งของที่เราเอามา reuse ก็คือของที่เรามีแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็จะมีของที่เราจำเป็นจะต้องซื้อเพื่อที่จะบิวจักรยานแล้วก็จะมีของ nice to have ที่ซื้อก็ได้วะอยากได้แล้วเดี๋ยวเรามาบวกลบคูณหารทั้งหมดแล้วก็มาดูพร้อมๆกันว่าราคาเท่าไหร่มาค่ะของที่เราเอา reuse นะคะจะมีอะไรบ้างก็จะมีบันไดเราใช้ของตัว Wahoo Speed Play น่าจะเป็นตัวรุ่น Zero นะคะอันนี้ก็มีอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องซื้อส่วนที่2ก็จะเป็นตัว Carbon Cage ที่ใส่ขวดน้ำนะคะอันนี้มันก็มีวางไว้อยู่แถวๆนี้ก็เลยแท็กมาแหละก็บอกเขาไปว่าแท็กมามันมีวางอยู่แถวๆนี้เราก็เลยเอามาใช้นะคะตัว Carbon Cage ก็จะเป็นของ Cinelli ซึ่งมัน X กับ Paul Smith นะคะลายมันค่อนข้างสวยเข้ากับจักรยานเราแล้วก็ไหนๆก็ไม่มีคนใช้แล้วเราก็เลยเอามาใช้นะคะส่วนที่3ที่เราเอามาใช้อีก reuse อีกก็จะเป็นตัวจานเบรกตัวจานเบรกเรามีของ Slam อยู่แล้วนะคะแล้วยังค่อนข้างที่จะใหม่เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะความจริงก็แอบมีเล็งๆไว้แต่ว่าไว้ก่อนพักไว้ก่อนเอาที่มีอยู่ใช้ให้มันมีการสึกหรอสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อกันใหม่แล้วก็ช่วงแรกเรา reuse ล้อด้วยเพราะว่าล้อใหม่ยังมาไม่ถึง เรียกว่า reuse ได้หรือเปล่าไม่ทราบแต่อีฉันจะเรียกว่า reuse เสร็จเรามาไล่ของที่จำเป็นกันต่อสิ่งที่มันขาดไปไม่ได้เลยมันก็คือเรื่องของเฟรมตัวเฟรมก็จะเป็นเฟรมตัว SL8 เนาะที่ทุกคนเห็นกันแล้วไซส์49นะคะซึ่งตัวนี้เราซื้อมาในราคา 5,500 ก็คือซื้อมาจากหน้าเว็บไซต์เขาเลย 5,500 ยูโรถัดไปก็จะเป็นตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นของ Specialized เหมือนกันจะเป็นตัว 3D Print ตัว Power Mirror ซึ่งตัวนี้ของเนยจะใช้ไซส์155ตัวนี้ก็ซื้อมามีส่วนลดนิดหน่อยประมาณ 10% หน้าเว็บเขาถ้าเรามีการsubscribe newsletter มันก็จะได้ส่วนลดมาเพิ่มก็โอเคอยู่ที่ประมาณ351 ยูโรถัดไปก็จะเป็น hand ซึ่ง hand เราก็จะใช้แบรนด์ของทาง Specialized เหมือนกันก็จะเป็นรุ่นตัว Rovo Rapid Cockpit ก็เป็นตัวแบบ integrate ไปเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็ได้มาในราคา522อันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อออนไลน์หน้าช็อปหรือว่าของ Specialized เรามีการตามหาของเพราะว่าของมันโซลเอาท์หมดพยายามลองหาช็อปที่เป็น Specialized แบบของอิตาลีของสเปนของอะไรพวกนี้ก็คือของหมดเกลี้ยงนะคะในยุโรปก็เลยมีการไปโพสต์ตามกลุ่ม Facebook ก็ให้เพื่อนๆเขาช่วยกันหาว่ามีของที่ไหนบ้างตาม local shop ก็มีร้านที่อิตาลีที่ได้ของมานะคะก็เลยได้มาในราคานี้ไซส์ที่เนยใช้เนี่ยก็จะอยู่ไซส์380คูณ75ของ75เนาะเสร็จเล็กๆน้อยๆก็จะมีผ้าพันแฮนด์ตัวนี้เราใช้ของ Super Cast เรียบๆสีดำนะคะไม่ได้มีอะไรมากตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ25 ยูโรนะคะ
มาที่กรุ๊ปเซตกันสำหรับตัวกรุ๊ปเซตอะเนยเลือกตัว Ceram Force นะคะที่เป็นไฟฟ้าสเปคมันคร่าวๆคือจานหน้าของเนยเนี่ยจะอยู่ที่ 4835 นะคะก็ไม่ได้มีอะไรแบบว้าวขนาดนั้นค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็สำหรับตัวคาสเซ็ตหรือว่าตัวเฟืองนะคะเราเลือกใช้ตัวที่เป็น1033สิ่งที่พิเศษขึ้นมาสำหรับเนยหน่อยนึงก็คือตัวเฟืองแล้วก็ตัวโซ่เนี่ยเราเลือกใช้ของตัว Ceram Red ด้วยเหตุผลว่า Red อะค่ะเขาจะมีสีที่เป็นเรนโบว์ซึ่งสีค่อนข้างสวยเข้ากับจักรยานก็ค่อนข้างที่จะลงตัวซึ่งสำหรับทั้งกรุ๊ปเซตอะค่ะด้วยว่าเนยกับพีช่วยกันหาของเพราะของมันไม่ได้มีแบบขายเป็นกรุ๊ปเซต1กรุ๊ปเซตเลยก็คือไปซื้อจากร้านนี้1ชิ้นร้านนี้2ชิ้นหรือว่ามีการซื้อตัวที่มันเป็นแบบอัปเกรดอะไรเงี้ยก็คือทยอยซื้อของเข้ามาความจริงก็ได้ในราคาที่ค่อนข้างน่ารักอยู่ที่ประมาณ 2,200 ยูโรนะคะบวกลบนิดหน่อยนั่นก็จะเป็นส่วนของตัวกรุ๊ปเซตถัดไปจะเป็นตัว bottom bracket ก็คือตัวกะโหลกตัวนี้เราเสียไป35 ยูโรแล้วก็อันถัดไปอีกก็จะเป็นตัวล้อตัวชมอร์เก้ความจริงเรามีล้ออยู่แล้วแหละมันก็ถือว่าอยากได้เพราะมันไม่ตอบโจทย์ไอ้ที่เรามีอยู่แล้วก็เลยถือว่าเป็นของจำเป็นละกันนะคะการซื้อล้อใหม่ซึ่งเป็นตัวรุ่น TLO นะคะตัวนี้ความจริงราคาเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 ยูโรแต่ว่าเราจะอยากเซฟมันนี่ก็เลยลองไปหาดูว่าเฮ้ยมันมีพี่ๆคนไหนปล่อยของบ้างไหมก็ได้ในราคาที่ค่อนข้างงามประมาณ 52,000 ซึ่งเป็นของค่อนข้างใหม่เลยแหละสิ่งเดียวที่เอามาทำก็คือมีการไปสั่งสติกเกอร์มาจากทาง Smoker เพื่อที่จะแบบว่าแกะสติกเกอร์ที่มีรอยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อเปลี่ยนก็แค่ประมาณ20 ยูโรมั้งค่าอะไรเสร็จหลังจากนั้นก็จะมีล้อนะคะล้อเราใช้ของ Pirelli ตัว P0 ของเนยจะใช้ตัวที่มัน30มิลปะใช่เป็น30มิลนะคะแล้วถึงแม้ว่าตัว Schmoike ของเนยมันจะสามารถใช้เป็น tubeless ได้แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือใช้แบบยางในกับ P อยู่แล้วซึ่งยางในเนี่ยเราใช้ของ Schwalbe ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเส้นละ25 ยูโรก็2เส้นไปเสร็จอีก2อย่างที่เราเสียค่าเซอร์วิสไปซึ่งเซอร์วิสราคาต่างจากที่เมืองไทยมากก็แอบตกใจเหมือนกันพอเห็นราคาก็จะมีค่าฟิตติ้งนะคะของ Red Tool นะคะก็อยู่ที่ประมาณ350 ยูโรแล้วด้วยว่าตัวเนี้ยอยากจะตัดคอข้างหน้าด้วยก็เลยเสียค่าฟิตเพื่อที่จะได้บิลทีเดียวเลยแล้วก็ค่าบิลของเราแทน500 ยูโรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสำหรับของที่จำเป็นทั้งหมดก็คือเกือบหมดทุกอย่างแล้วความจริงอีกหมวดหนึ่งที่เรามีก็คือ nice to have ไม่ต้องซื้อก็ได้ก็จะมีตัว insole ตัวที่ใส่รองเท้าอันนั้นก็คือโดนเขาป้ายยามาก็เสียไปอีกจ้ะ30 ยูโรซึ่งตัวที่ใส่ไปมันจะเป็นเหมือนแบบอินโซสำเร็จรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือเราซื้อตัวแท่นชาร์จแบตเตอรี่ของ Ceram ที่มันสามารถใส่ได้4ลูกอันนั้นก็ซื้อเพิ่มความจริงก็เป็น nice to have แต่ว่าเวลาไปไหนกับพีจะได้แบบง่ายๆเพราะว่าทั้งคู่ก็เซตอัพเป็น Ceram อยู่แล้วจะได้พกไปแค่1ชิ้นแล้วก็ชาร์จได้ทีเดียว4ลูกเลยก็จะได้สะดวกซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ277 ยูโรนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือแรปจักรยานอันนั้นก็คือตอนที่2ไปเปิดดูตรงนี้ได้ว่าเราใช้แรปอะไรแล้วเราแรปยังไงแล้วทำไมเราถึงแรปเองนะคะก็อยู่ที่200 ยูโรนะคะราคานี้ก็คือที่ไทยสามารถที่จะให้พี่เขาช่วยแรปให้ได้เลยซึ่งที่นี่มันไม่ได้นะคะก็เลยต้องแรปเองประมาณนี้ค่ะก็คือไลน์มาหมดทุกอย่างแหละยูเดาว่าราคาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จ11,000 ยูโรนะคะพีเดาว่าเป็นที่11,000 ยูโรนะคะเดี๋ยวเรามาบวกกันไปพร้อมๆกันบวก1
450 ตัวเลขที่ออกทำไมอยู่เป๊ะจังเลยอ่ะนี่คือไม่ได้เตรียมแล้วยังไม่เคยที่จะแบบว่าคุยกันเลยนะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเป๊ะไปอีกก็คือตัวเลขที่ออก 11,047.68 ยูโรมันเท่ากับเท่าไหร่วะเงินไทย 307,308,1 ขอปัดละกันนะมันขอปัดเป็น11,050ละกันนะคะ ไม่น่าเลยตกใจเหมือนกันพอเห็นราคาไม่ใช่307,000ตัวเลขที่ออกนะคะ405,662ไม่ใช่หวยแม่เจ้ากูเสียไปครึ่งล้านเกือบครึ่งล้านเลยเหรอวะเนี่ยที่หลักรอบหน้าอยู่ตรงเบรกไอ้บ้างแล้วแหละทำงานหาเงินมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ปะแล้วโอเคเราจะไม่ดูตัวเลขไทยเราดูตัวเลขไทยแล้วเราช็อกเรากลับไปเป็นที่ 11,000 ยูโรเป็นตัวเลขที่สวยงามแล้วก็เฮียอะไรวะเนี่ยแสนเลยเหรอโอ้แม่จ้าช็อกแน่นอนค่ะการคำนวณราคากันแบบสดๆร้อนๆทำให้ช็อกไปแล้วรอบหนึ่งแต่ความช็อกยังไม่จบเท่านี้ค่ะเพราะพอกลับมานั่งคิดอีกรอบอ้าวตัวเลขจริงดันแพงกว่าเดิมไปอีก300 ยูโรก็อย่างที่เห็นนะคะสรุปยอดเสียหายทั้งหมดเบ็ดเสร็จเป็นตามนี้เลยหวังว่ามันจะจบประมาณนี้สักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เกิดกิเลสด้านใดด้านหนึ่งเพิ่มนะคะข้อสรุปจากการบิวนะคะก็คือมีความสุขอันดับแรกก่อนนะคะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห่อน้องมากทุกวันนี้ก็คือเนี่ยนี่ขนาดพยายามอัดวิดีโออยู่คือหันไปมองก็รู้สึกว่าน้องสวยมีความสุขถามว่าไอ้2-3 เดือนที่ผ่านมาคือกว่าจะบิวกว่าจะหาของได้มีความหงุดหงิดไหมก็แอบมีแต่ว่ามันก็เป็น process ที่ค่อนข้างสนุกต้องเล่าแบบนี้ด้วยว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะบิวคันนี้เนยก็เคยมี road bike คันนึงเป็น Aru มาก่อนแล้วก็มีตัว TT bike แต่ความรู้เรื่อง component หรือว่าพวกรายละเอียดยิบๆย่อยๆอ่ะคือเนยไม่ได้สนใจอะไรเลยเว้ยก็คือฟีลประมาณว่ามี P อยู่ก็ให้ P เขา maintenance นั่นนี่ดูให้ฉันไม่ดูฉันไม่สนใจฉันมีหน้าที่แค่ขับตามเขาอย่างเดียวสวยนั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆใช่แต่ว่าพอเริ่มแบบว่าเฮ้ยมาบิวมันก็เกิด question เหมือนกันว่าอ่ะแล้วทำไมฉันจะต้องมานั่งใช้ตัว4835แล้วฉันจะเข้าใจ ratio ระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังยังไงบ้างก็ต้องมาเริ่มศึกษาซึ่งต้องขอบคุณอาจารย์ GCN Tech ด้วยนะคะเพราะว่านั่งดูเยอะมากก่อนที่จะตัดสินใจแต่ละชิ้นว่าอยากจะซื้อชิ้นสเปคแบบไหนซื้อของอะไรพวกนี้แล้วก็อันไหนที่แบบก็ใช้แบบธรรมดาไปถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะแล้วก็คิดว่าสำหรับคนที่ปั่นจักรยานอยู่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกแหละถ้าคิดอยากจะบิวเนยว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีควรจะลองเนี่ยยังมองอยู่ คือน้องสวยขอโทษค่ะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่แต่ว่าก็สำหรับคนที่อยากจะบิวเนยว่ามันก็เป็น process ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ challenge ตัวเองในการหาของนะคะแล้วก็ความจริงเราซื้อของไปเรื่อยๆเราจะไม่รู้หรอกว่าเราเสียค่ากับอะไรไปแล้วบ้างนะคะเราจะรู้ต่อเมื่อแค่เรามานั่งบวกด้วยกันเหมือนวันนี้นะคะก็เพิ่งจะทราบวันนี้เหมือนกันว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราเสียไปเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่บุย